อยู่กับ Digital Break Time Podcast เปิดปีมาไม่นานเนี่ยคนทำงานสายคอนเทนต์โดยเฉพาะสาย SEO ก็เริ่มหวั่นใจกันอีกแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าคำว่า AEO เนี่ยมันเริ่มโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนบางคนอาจจะสงสัยว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องปรับตัวในการทำงานอีกแล้วหรือเปล่าวันนี้ผมเลยอยากชวนมาทำความเข้าใจว่า AEO คืออะไรแล้วก็ทำไมถึงเริ่มมีบทบาทมากขึ้นและมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดในการทำคอนเทนต์โดยเฉพาะสาย SEO คอนเทนต์อย่างเราเนี่ยยังไงบ้างในมุมของคนทำงานนะครับมาเริ่มกันที่ว่า AEO เนี่ยคืออะไร AEO เนี่ยย่อมาจาก Answer Engine Optimization มันก็คือการปรับคอนเทนต์เนี่ยให้ตอบคำถามผู้ใช้ได้ตรงที่สุดเพื่อให้ระบบค้นหาหรือว่า AI Search ต่างๆเนี่ยเลือกเอาคำตอบของเราเนี่ยไปแสดงทันทีครับซึ่งมันต่างจาก SEO แบบเดิมที่เราโฟกัสว่าทำยังไงให้เว็บติดอันดับแรกหรือว่าอันดับต้นๆไอตัว AEO เนี่ยจะมองไปอีกขั้นว่าทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยถูกเลือกเพื่อไปเป็นคำตอบนั่นเองครับไม่ว่ามันจะแสดงอยู่ใน Feature Snippet ที่เราคุ้นเคยหรือว่าใน Voice Search เวลาเราใช้ AI ต่างๆหรือว่าแม้แต่คำตอบจาก AI Search ที่เราพิมพ์ลงไปก็ตามนะครับและทำไม AEO มันถึงเริ่มสำคัญมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าพฤติกรรมการค้นหาของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเนาะจากประสบการณ์ที่เห็นในหลายๆโปรเจกต์รวมถึงเห็นจากคนรอบตัวด้วยเนี่ยคนเขาไม่ได้อยากอ่านยาวเสมอไปในยุคนี้เนาะแต่ว่าเขาต้องการคำตอบที่มันเร็วๆแล้วก็อ่านแว็บเดียวเข้าใจได้เลยนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเสิร์ชว่า AEO คืออะไรหรือว่าเสิร์ชว่าต้องทำยังไงให้เว็บติดอันดับคำถามพวกนี้ครับคนเขาคาดหวังคำตอบที่มันชัดตรงไปตรงมาแล้วก็จบในไม่กี่ประโยคหรือว่ากี่ย่อหน้าพอ Search Engine แล้วก็ AI เห็นพฤติกรรมแบบเนี้ยก็เลยเริ่มให้ความสำคัญกับคอนเทนต์ที่ตอบคำถามตรงโครงสร้างชัดอ่านแล้วเข้าใจนี่แหละมันก็เลยเป็นจุดที่ AEO เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนั่นเองทีนี้ AEO เนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนการทำ SEO คอนเทนต์ของเรายังไงรวมถึงคอนเทนต์อื่นๆด้วยเนี่ยถ้ามองในมุมคนทำคอนเทนต์เนาะก็อาจจะพูดได้ว่าวิธีคิดเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควรพูดง่ายๆก็คือจากเดิมเนี่ยเราแข่งกันว่าใครอยู่อันดับสูงกว่าในการค้นหาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะหันมาเริ่มแข่งกันว่าใครตอบคำถามของคนที่เสิร์ชหรือ intent ของคนเสิร์ชเนี่ยได้ดีที่สุดจากเดิมที่เราพยายามทำ SEO เพื่อดันอันดับเนาะเราก็จะเน้นการโฟกัสที่การใส่คีย์เวิร์ดการเขียนยาวๆการเขียนเนื้อหาให้มันครอบคลุม intent ต่างๆของคนเสิร์ชแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาโฟกัสการเขียนเพื่อตอบคำถามต่างๆให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นรวมถึงต้องวางโครงสร้างให้อ่านง่ายระบบสามารถดึงไปใช้ได้ทันทีอันนี้บอกเลยนะครับว่าหลายบทความที่เคยเขียนมายาวมากๆเนี่ยแต่ว่ามีความครอบคลุมแต่ตอบอาจจะไม่ตรงไปตรงมาอาจจะเริ่มแพ้บทความที่สั้นกว่าแต่ว่ามีความชัดเจนกว่าเมื่อวัดกันใน AEO นะและทีนี้คนทำคอนเทนต์อย่างเราจะต้องปรับตัวยังไงกับการมาของ AEO อย่างแรกเลยครับในเมื่อเราบอกแล้วนะว่า AEO เนี่ยเขาเน้นการตอบคำถามให้ชัดเจนที่สุดและก็ถูกต้องที่สุดเราก็ต้องเข้าใจคำถามของคนอ่านให้มากขึ้นไม่ใช่แค่รู้ว่าคีย์เวิร์ดไหนที่สำคัญคีย์เวิร์ดไหนที่จำเป็นแต่ต้องรู้ว่าคนค้นคำนี้เนี่ยเพราะเขาอยากรู้อะไรอยากรู้แค่ไหนอย่างเช่นคนค้นว่า AEO คือหรือคืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากอ่านความเป็นมายาวๆแต่อยากรู้ว่าคืออะไรแต่ถ้าสุดท้ายเขาอยากรู้เพิ่มเนี่ยเขาก็ถึงจะเข้าไปในหน้าเว็บหรือหน้าคอนเทนต์ของเราเพิ่มนั่นเองนะครับอย่างที่2ที่ต้องปรับตัวเนี่ยคือเรื่องของการวางโครงสร้างของบทความหรือโครงสร้างของคอนเทนต์ให้มันชัดเจนขึ้นครับต้องมีคำตอบสรุปตั้งแต่ต้นแยกหัวข้ออย่างชัดเจนไม่อ้อมไปอ้อมมาซึ่งสิ่งที่ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะสำหรับผมนะก็คือการทำ FAQ ในหน้าคอนเทนต์ต่างๆให้มันมีทุกหน้าเพื่อให้ระบบสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นหรือว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยก็อาจจะสร้าง Schema Markup เพื่อให้ระบบเนี่ยเข้าใจได้ดีขึ้นไอ้ Schema Markup เนี่ยเล่าสั้นๆมันก็คือการใส่โค้ดบางอย่างเพื่อระบุว่าส่วนนี้หน้านี้ตรงนี้เนี่ยคืออะไรเนาะระบบมาอ่านแล้วมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าการมานั่งแปล plain text ของเราเพื่อไปเป็นภาษาของตัวระบบอีกทีหนึ่งอย่างที่3ที่คิดว่าต้องปรับตัวก็คือเราต้องเขียนให้คนอ่านเข้าใจมากขึ้นไม่ใช่แค่ให้ Search Engine เข้าใจครับแม้ว่าเรายังจะต้องสนใจในการจัดอันดับ SEO อยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคนอ่านไม่เข้าใจไม่ choose เราเนี่ยระบบก็จะไม่เลือกมาแสดงใน result ในครั้งต่อๆไปอย่างที่4เลยอันนี้เน้นคนที่ทำ SEO content เนี่ยจะต้องคิดในเชิงกลยุทธ์ให้มากขึ้นไม่ใช่แค่เขียนตาม brief หรือว่าโฟกัสตามคีย์เวิร์ดที่ได้รับมานะครับแต่ต้องช่วยวางโครงด้วยว่าในคีย์เวิร์ดนี้หรือว่าในหัวข้อนี้เนี่ยคำถามหลักคืออะไรคำถามย่อยคืออะไรและคำตอบเนี่ย
มันควรจะไปอยู่ตรงไหนบ้าง หรือว่าเราควรจะสรุปยังไงให้มันชัดเจนที่สุดนะครับทีนี้ในช่วงต้นเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของการมาของ AEO เนอะอาจจะทำให้ SEO มันดูไม่สำคัญเท่าเดิมแล้วหรือเปล่าจริงๆแล้ว SEO เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ายังเป็นพื้นฐานที่จำเป็นเลยนะครับทั้งในเรื่องของโครงสร้างเว็บไซต์ความน่าเชื่อถือหรือว่าคุณภาพของเนื้อหาครับแต่ AEO เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มหรือว่าเข้ามากระตุ้นว่าถ้าจะทำคอนเทนต์ให้มันเวิร์กในยุคนี้เนี่ยต้องตอบให้ได้แบบชัดเจนมากขึ้นว่าคำถามนี้ควรตอบว่าอะไรตอบได้ในส่วนไหนของเนื้อหาหรือว่าทำยังไงให้ระบบเข้าใจคำตอบนี้ดังนั้นใครที่ทำ SEO ได้ดีอยู่แล้วครับถ้าเข้าใจในส่วนของการทำ AEO เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งได้เปรียบมากขึ้นในการทำงานนั่นเองโดยสรุปเลยนะครับ AEO เนี่ยมันก็คือการทำคอนเทนต์ให้ตอบคำถามของผู้ใช้ให้ได้ดีที่สุดไม่ใช่แค่ติดอันดับแต่ว่าต้องถูกเลือกเป็นคำตอบด้วยนั่นเองครับและสำหรับคนที่ทำงานสายคอนเทนต์แล้วก็สาย SEO เนี่ยบอกเลยว่า AEO ไม่ได้มาแทน SEO นะครับแต่ว่าเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดในการเขียนคอนเทนต์ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์จากการเขียนยาวๆให้ครอบคลุมให้ไปสู่อีกขั้นหนึ่งก็คือการเขียนให้มันตอบคำถามได้ชัดนะครับรวมถึงเข้ามาเปลี่ยนวิธีการโฟกัสของเราด้วยว่าจากการหวังอันดับต้นๆเพียงอย่างเดียวเนี่ยไปสู่การเป็นคำตอบที่ดีที่สุดให้กับคนเสิร์ชด้วยนั่นเองครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AEO แล้วอยากจะมาแชร์เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครมีอะไรสงสัยอยากให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์ถามกันไว้ได้เลยนะยังไงก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ